ต้อนรับคุณผู้ชมครับผมนิตินายช่องนายนิตชีวิตไทยในสวีเดนครับมาครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูอะไรเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยนะครับก็ช่วงนี้ก็ยังเป็นหน้าหนาวที่ประเทศสวีเดนอยู่นะครับช่วงที่ถ่ายทำอยู่เนี้ยวันนี้อากาศหนาวครับติดลบประมาณ6องศานะครับแต่ว่าถ้าวัดจากค่าความรู้สึกจริงนะครับก็จะประมาณ-16องศานะครับมีหิมะตกมาบ้างนะครับปีนี้หิมะค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็อากาศหนาวค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับสำหรับหมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาดูชีวิตของผมในแต่ละวันนะครับที่จะต้องเดินทางไปทำงานในช่วงหน้าหนาวนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยมีรถยนต์2คันนะครับแต่ก็ช่วงนั้นก็ไม่ค่อยมีปัญหาในการเดินทางไปทำงานสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเมื่อ2ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ขายรถไปคันหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่คันเดียวนะครับซึ่งก็ปัญหาก็เกิดมาจากการที่ว่าเรื่องการเงินของที่ร้านนะครับผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องขายรถออกไปคันหนึ่งนะครับเหลือไว้ใช้แค่คันเดียวพอถึงหน้าหนาวมาเนี่ยผมก็ต้องให้แฟนนะครับเอารถไปใช้นะครับซึ่งจริงๆแล้วแฟนผมเนี่ยเขาก็อยากให้ผมเอารถเนี่ยมาใช้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยจะต้องไปส่งลูกที่โรงเรียนนะครับซึ่งโรงเรียนก็ไม่ไกลมากนะครับแต่ว่าหน้าหนาวเนี่ยอากาศมันหนาวจัดนะครับผมก็ไม่อยากให้ลูกเดินไปโรงเรียนนะครับแล้วก็ไม่อยากให้แฟนปั่นจักรยานไปนะครับเพราะว่าถนนมันลื่นนะครับส่วนตัวผมเนี่ยยังไงก็ได้นะฮะก็เลยขอบอกแฟนว่าเดี๋ยวผมเอาสกูตเตอร์ไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะมันก็มีเหตุผลลึกๆอยู่นะครับเพราะว่าด้วยปัญหาเรื่องการเงินนะครับผมก็เลยไม่สะดวกใจที่จะใช้รถนะครับไว้มีโอกาสวันข้างหน้าถ้าโอกาสมันดีขึ้นแล้วก็สถานการณ์มันดีขึ้นผมจะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับแล้วก็ได้แบ่งปันให้คุณผู้ชมได้ฟังกันไปนะครับจากบ้านผมไปที่ทำงานหรือที่ร้านอาหารของผมเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ไกลมากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่มีหิมะอย่างเงี้ยก็แป๊บเดียวนะครับประมาณถ้าใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็จะประมาณ4-5นาทีนะครับก็ถึงแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้หิมะตกมานะครับถนนมันก็จะค่อนข้างลื่นนะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยที่เราเห็นสวยๆอย่างเงี้ยนะครับหิมะพอมันตกลงมาหลายวันแล้วเนี่ยมันจะไม่นุ่มเหมือนเหมือนที่เราเห็นนะครับเหมือนที่เรามองนะครับเพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นน้ำแข็งนะครับจะแข็งๆนะครับก็ต้องค่อยระวังหน่อยนะครับก็อีกอย่างหนึ่งก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับหมวกกันน็อกเนี่ยจำเป็นมากๆนะครับที่จะต้องใส่นะครับเราจะไม่ประมาทนะครับเพราะว่าถ้าล้มมานี้ก็อันตรายมากๆนะครับมันจะลื่นมากๆนะครับแต่โชคดีตรงที่ว่าฝนยังไม่ตกมาทับนะครับถ้าเกิดมีฝนตกมาเนี่ยมันจะลื่นมากๆนะตอนนี้ผมก็ข้ามมาจนจะขึ้นสะพานแล้วนะครับก็ใช้เวลาไม่นานนะครับแต่ก็เหนื่อยอาการอยู่เพราะว่าจะต้องขึ้นลงนะครับเพราะว่าถนนมันไม่เรียบนะครับเพราะว่าเขาเกี่ยหิมะออกเนี่ยแล้วก็หิมะมันตกมาซ้ำอย่างเงี้ยมันก็อีกอย่างหนึ่งถ้ามีคนมาเดินนะครับเนี่ยเหมือนตรงเนี้ยนะครับมีรอยเดินนะครับมันก็จะกลายเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับทำให้เราขี่สกูตเตอร์ได้ยากนะครับเพราะว่ามันจะสะดุดนะครับแล้วก็ทำให้มันสั่นๆนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับก็มาถึงตรงคอสะพานที่จะข้ามไปที่เกาะเสมอเกนนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของร้านอาหารของผมนะครับก็หลังจากที่เขาซ่อมสะพานเนี่ยมาผมจะไม่ได้น่าจะประมาณเกือบ3ปีนะครับก็ทำให้ผมได้รับผลกระทบอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนที่เขาซ่อมสะพานเนี่ยเขาจะปิดทีละฝั่งนะครับแล้วก็ซ่อมไปทีละฝั่งนะครับรถก็จะเดินทางได้แค่เลนเดียวนะครับก็ทำให้ลูกค้าผมเนี่ยน้อยลงนะครับ ซึ่งปกติก็น้อยอยู่แล้วนะครับในช่วงหน้าหนาวเนี่ยพอมีการปิดถนนซ่อมสะพานก็ยิ่งไปกันใหญ่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมนี่เจอปัญหาตั้งแต่เปิดร้านมาปุ๊บโควิดมาปั๊บแล้วก็พอโควิดสถานการณ์ดีขึ้นเขาก็มาปิดสะพานแล้วก็ซ่อมสะพานและหลังจากนั้นมาก็มามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างประเทศรัสเซียกับประเทศยูเครนอีก ก็ยิงไปกันใหญ่นะครับทำให้คนเนี่ยชะงักเรื่องการใช้เงินนะครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นสะพานมาแล้วนะครับสะพานเนี้ยเขาก็ทำดีนะครับคือสาเหตุที่เขาทำเป็นลูกกรงแบบนี้นะครับ เพราะว่าป้องกันไม่ให้คนมากระโดดเพื่อที่จะทำอะไรกับชีวิตของตัวเองนะครับซึ่งมันเคยเกิดขึ้นนะครับเขาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการที่ว่าทำกำแพงขึ้นสูงๆนะครับตอนนี้ผมก็ถ่ายให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับข้างล่างเนี่ยเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะครับตรงนี้เป็นน้ำทะเลนะฮะแต่พอหน้าหนาวมาเนี่ยจะกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะครับก็เรือก็ออกเดินไม่ได้นะครับมีเรือใหญ่นะครับที่เห็นเป็นรอยเป็นทางอยู่นั้นนะก็เป็นเรือใหญ่เรือประมงที่เขาออกได้นะครับแต่ว่าถ้าหนาจัดกว่านี้ก็คือจะแข็งเลยนะครับแล้วก็เรือก็ออกยากนะครับตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปที่ร้านผมต่อนะครับก็ถนนก็ขรุขระนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามีรอยคนมาเดินไว้นะครับแล้วก็มันจะแข็งนะครับหิมะมันจะแข็งมันจะไม่นุ่มนะว่าด้วยเรื่องสะพานนี้นะครับที่ว่าเขาสร้างเป็นลูกกรงขึ้นสูงๆนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้คนมาทำอะไรกับชีวิตของตัวเองนะครับซึ่งผมก็รู้สึกแปลกๆอยู่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เขามีแค่รั้วกั้นนะครับเวลาผมเดินข้ามสะพานนี้ทีไรนะครับผมก็รู้สึกใจวิวๆเหมือนกันนะครับแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะครับรู้สึกกลัวๆยังไงไม่รู้แล้วก็เหมือนมันว่าเหมือนคล้ายๆว่ามันมีเสียงในหัวเรียกให้เราแบบว่ากระโดดดีไหมหรือว่าถ้าลองกระโดดลงไปมันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยมันเหมือนมีเสียงเรียกจนผมกลัวนะครับกลัวที่จะเดินข้ามสะพานนี้นะครับแล้วแฟนผมเขาก็ไม่อยากให้ผมเดินข้ามสะพานนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยที่เป็นตัวเก่านะครับเพราะว่าช่วงนั้นนะผมเป็นซึมเศร้าหนักนะครับแล้วก็เขาก็กลัวว่าผมจะทำอะไรกับตัวเองนะครับแต่ว่าที่จริงแล้วนะผมก็ไม่มีความคิดตรงนั้นนะครับแต่ว่าทุกครั้งเวลาผมเดินข้ามสะพานเนี้ยผมจะรู้สึกแปลกๆนะครับรู้สึกเหมือนแบบมีเสียงเรียกให้ทดลองดูหรือว่าอะไรดูนะพอผมถามน้องที่ทำงานกับผมนะครับเขาก็บอกเขารู้สึกเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะไปทำอะไรกับชีวิตนะครับแต่เหมือนรู้สึกว่าแบบมีเสียงแบบในหัวว่าถ้าลองกระโดดลงไปจะเป็นยังไงนะครับซึ่งผมก็ว่าเห็นด้วยกับเขานะครับที่เขามาทำสะพานแบบนี้นะครับที่มีลูกกรงขึ้นมาแบบนี้มันก็ทำให้ตอนเนี้ยเวลาข้ามสะพานไปมาเนี่ยผมรู้สึกแบบสบายใจมากกว่าสามารถที่จะเดินข้ามได้แบบโดยที่ไม่มีเสียงไม่มีความรู้สึกแบบนั้นนะครับตอนนี้ก็มาใกล้จะถึงร้านผมแล้วนะครับก็มาทุลักทุเลนิดหน่อยนะครับเพราะว่าถนนมันค่อนข้างที่จะขรุขระจากรอยคนเดินนะครับตรงหิมะนะครับอันนี้ก็เป็นชายฝั่งนะครับสังเกตตรงเรือจอดนะครับเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะครับแล้วตรงเนี้ยเป็นน้ำแข็งที่เกาะหนานะครับเพราะว่าน้ำมันไม่ได้ลึกมากนะครับมันก็เลยทำให้น้ำแข็งมันหนาขึ้นนะครับเรือประมงที่จอดอยู่นี้ก็ไม่ได้ออกไปในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับน้ำแข็งหนาเตอะเลยนะครับอากาศนี่ก็หนาวมากนะครับแต่ก็ไม่แย่นะครับพอเรามาแบบนี้นะครับเราก็เหมือนได้ออกกำลังกายนะครับแล้วก็ได้รับอากาศที่บริสุทธิ์นะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราหายใจได้เต็มปอดนะครับตอนนี้ก็มาถึงร้านผมแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเอาแค่นี้แหละมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเป็นน้ำจิ้มนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาคลิปอ่าอะไรมาลงให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกก็คอยติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับติติงกันได้นะครับผมยินดีรับฟังนะครับขอแค่เข้ามาคุยกันนะครับขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ